ทำให้น้องหมาทั้งกลัวและตื่นตระหนกเนื่องจากถูกขังไว้ที่เดิมเป็นเวลานานทำให้ความแข็งแรงของขาหลังเสื่อมลงรู้สึกเมื่อขึ้นบันไดท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ก็ต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นเช่นกันเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงและช่วยกันกดหัวใจคอมเมนต์ให้หญิงสาวใจดีด้วยโตโตเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเดินไปไหนก็จะดมกลิ่นตลอดทางหลังจากถูกขังมาตลอด4 ปีทำให้มันไม่ชินกับสังคมอวัยวะต่างๆในร่างกายก็เสื่อมลงขณะโกนขนที่